วัสดีครับอยู่กับผมช่องโม่ซิ่งปูนเบิร์นนะครับวันนี้พามาเทลูกรังครับไม่ใช่คอนกรีตพูดเทลูกรังวันนี้งานคอนกรีตไม่มีนะครับคนเบาหวานก็เลยได้มาขับรถดำนะครับประมาณ70รถเขาว่านะครับลงมองนี่แหละครับแมนไปลมมันอีกค่าหรอกคนว่าไปถอยไปเลยนี่ครับทางขาดนะครับพออันนี้210แห้งตรงนี้รถเล็กไม่สามารถผ่านได้ครับอ๋อรถใหญ่ก็ว่าสามารถผ่านได้เนี่ยครับนี่ทางขาดเลยนะครับโอ้ลึกอยู่นะครับนี่รถไม่สามารถสัญจรได้ครับทางขาดเกมได้ครับอันลมมันไม่มังกรนี่มังกรว่าหำโมโอ้ยโมมี่หมองกอแล้ววันนี้ตำด่าก็ไม่ได้ ตันดาไปหัวมันจะออกไปทางไหนเลยบอลตันดามันมังกรตำด่าไหมครับตันดาไอ้นี่ไม่ได้เวลาไม่ได้ยุ่งเกียร์นี่ออกไปหนียังไงครับเราไถข้ามไปข้างหลังครับปล่อยไปได้มาใหญ่จ่อเบื้องทอได้นะใช้เจ้าว่างไว้บ่นี่บอกว่าเดี๋ยวเขาขับให้รถท่านนี่รถท่านออกแย่งอยู่เดี๋ยวร่วมพลังก่อนร่วมพลังเนี่ยดันพร้อมกันครับโอ้ขึ้นแล้วคิวขาดกันไหนครับนี่เอาอย่าเมาว่าดิโอ้คิวขาดกันนี่นะโอ้คิวขาดครับจังหวะมันขาดสูงไหม
เปียกไรนกที่มันปีกอ่ะเดี๋ยวน้ำแกงพอดอยู่นี่เบนน้ำแกงพอดก็ที่ฐานอยู่นี่มัน อ๋ออย่าว่าเลยไปบีบมันจะได้ยินป่ะ ได้ยินเบิด เจ้ มันดังไปแล้วมันแกงเนี่ยเสียงกันนี่ เจ้ถอยมาไหมพ่อพ่อ ออกเครื่องนึงก่อนออกเครื่องนึงก่อนนะ เอาเกียบเบิร์ดหมดแล้วไหมอีกหน่อยเนี่ยอีกหน่อยพ่อพอเอ้ยนี่นะเขากินกันซ้ำนี่ต้องอะไรสิบอกได้วะนี่ ไปจอดรถแป๊บเดียวเดี๋ยวแจ้งทางไหมดูสลิงไปทาแล้ว โอ้ยดูแกงแกลองมาแกงเลยสวัสดีครับนี่จะเอาเงินเนี่ยยังมานำไหลบักแห้งเล่นมั้งนี่ไหลแห้งกันมานอน น้ำรถล้าวสะพานแล้วดิ ฮะ รถล้าวสะพานแล้วนี่น้ำ อ๋อ ตอนมันมาสูงสุดมันมามือเดียวมันก็ลงไหมแต่มันขึ้นสูงสุดขึ้นส่วนล้าวสะพานแล้วนี่มันอยู่ลงมาหรอกจังหวะนี่เอามาดิเอาเสียงดังก็ยังบีบแต่เด้อ จะเจือนได้เลย ฮะมันจะไปไหนวะล่ะอย่าเข้าไปบ้านได้เลยมันเลยนั่นบางอันรถไถไปว่าได้นะมันรถไถนั่นบางนี้มันไปได้แล้วเนาะ ใจเย็นบอกแล้ว แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เย็นใจเย็นเดี๋ยวก็เย็น เดี๋ยวก็เย็นแต่ว่าเย็นโดนน้ำทา เพราะเดี๋ยวก็เย็นนี่มาได้ดินั่นไปหอดทางเดียวไป คน น้ำคลอง กำลังมาแล้วครับ ลงขึ้นไปดูในคลองเมือง210ติดทางครับ210ติดทางอย่าง เกือบอยู่มันหนักมันเบาไปแล้วเดี๋ยวแกหินมาต้องให้มาสั่นถึงกล้องรถตบบักคักหยุ่มเย่ๆมาเมียมึงอัดเนี่ย จวดเต็มที่นะ เต็มที่เกียร์หาเลย ไม่ เกียร์หาเอ้า เดินโอ้ย เบิดอยู่หัวคา เอาสลิงกออะไรครับสลิงกอครับแม่นบ่ต้องตีงอยู่ซื้อๆแขวของเทิงกันเป็นว่า เบิ่งเขาได้ดีกับเมฟเอาจะงงเลย เ
บานไปเลยพ้นเอามาอีกอยู่เอามาอีกเดี๋ยวจะบอกโอ้เป็นเด็กรถอยู่ครับเจ้าเด็กรถเด็กกันเลยครับยกป่วยเลยบ้านมาถ่ายเนี่ย เนี่ย บ้านเขาขับรถไถมาถ่ายอยู่ดิบ้านมันสิมาจังหวัดโซ่จังหวัดพอดีได้คนได้เขาได้กลับไปก่อน ขั้นต่อไปครับจวดดำเครื่องหนึ่งก่อนพ่อจิเบิร์ดปังอุ้ยเลยไม่ขยันแค่ เซฟตี้บ่มีเลยเซฟตี้นี่อู้ไหนนี่เซฟตี้ก็บ่มีสายจวดครับมันบ่เห็นไปไกล เห็น บ่เห็นเลยทำไมมันแค่สายเวียงเดียวทางเลยไปอีกนี่เราบอกมันดีแต่กี้ดีมาเนี่ยขายไปแล้วขายไปได้ก่อนเดี๋ยวเฮ็ดให้แข่งๆจังหน่อยแต่เว้ยมือยังเอาซะหลายอยู่ดีวัดมือรับจ้างรถนี่ละกูไม่กินไม่ยังเนาะได้การไอ้ขั้นต่อไปมาแม่เลี้ยงคิ้วเนี่ยโอ้ตกหวยมาเลยเต้นมาเลยมาดำเสื้อพี่ว้ายมันยุบแล้วเอาลงฝนนี่ตกแล้วมาห้องจวดเลยอีกครับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับฝนตกนะครับ